สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่เอกนัทสตูดิโอครับวันนี้ก็มาถึงคิวของไพ่เพจซอฟต์วานครับเพจก็คือเด็กครับหรือว่าถ้าตามแปลตามตรงเนี่ยก็คือมหาดเล็กเพราะว่าไพ่ที่ใช้กันในไพ่ทาโร่นะครับหรือว่าไพ่ยิปซีเนี่ยพอไพ่ทาโร่จริงๆก็คือทางต่างประเทศเนี่ยเขาเรียกว่าไพ่ทาโร่หรือว่าไพ่ทาโรตแล้วแต่ตามการออกเสียงของสถานที่นะครับแต่ว่าเขาเนี่ยพอเป็นมาที่ไทยเนี่ยก็ด้วยเหตุผลประการใดไม่รู้คนไทยเนี่ยชอบเรียกของชาวเผ่าก็คือชาวเผ่ายิปซีครับก็คือเป็นชนกลุ่มน้อยนี่แหละที่อพยพเล่ร่อนนะครับไปที่ยุโรปแล้วก็นำเรื่องของในการทำนายทายทักในการพยากรณ์ครับนำไปใช้ในที่ยุโรปเนี่ยแล้วก็พอพักหลังครับแล้วก็เริ่มเข้ามาเผยแพร่ที่ไทยเนี่ยคนไทยก็ไปเรียกว่าไพ่ยิปซีซะงั้นดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าถ้าเป็นภาษาสากลหรือว่าถ้าเป็นทางต่างประเทศเนี่ยครับก็จะเรียกว่าไพ่ทาโร่ครับหรือว่าทาโรตการ์ดหรือว่าทาโรตเด็กอะไรอย่างเงี้ยถ้าบ้านเราเนี่ยหรือว่าทางประเทศไทยเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าไพ่ยิปซีครับดังนั้นก็คือให้เข้าใจว่าคือไพ่เดียวกันแล้วเขาเนี่ยเขาก็จะนิยมถอดรูปแบบครับเหมือนไพ่ป๊อกหรือว่าเหมือนไพ่ที่ใช้เล่นดัมมี่กันนั่นนะฮะเขาจะเริ่มตั้งแต่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็ไปจนถึงแจ็คแหม่มคิงเอทแต่ว่าในไพ่ยิปซีครับก็จะเปลี่ยนจากคำว่าเอสเนี่ยเป็น1แทนแล้วก็เริ่ม2 3 4 5 6 7ไป8 9 10แล้วก็เพิ่มไพ่ที่เป็นไพ่เพจเข้ามาก็แทนไพ่แจ็คแหม่มคิงนั่นแหละแจ็คแหม่มคิงเอทนั่นแหละนะครับจริงๆก็คือเพิ่มมาอีกประมาณ1ใบนั่นเองคราวนี้ก็อย่าเพิ่งไปงงกับไอ้ตรงนั้นนะอันนี้ผมเล่าแค่เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเข้าไปคราวนี้ย้อนกลับมาในไพ่เพจครับหรือว่าเป็นมหาดเล็กเพราะว่าจริงๆไพ่เริ่มนิยมกันในราชสำนักของฝรั่งเศสครับแล้วก็เลยเขาก็เลยนิยมให้เข้าใจง่ายๆก็เลยเอาตำแหน่งในราชสำนักนั่นแหละมาเป็นตัวกำหนดความหมายหรือว่าพลังงานของไพ่หรือว่าความใหญ่ของไพ่ให้เข้าใจกันง่ายๆแค่นั้นเองครับดังนั้นไพ่เพจครับถ้าเป็นพลังงานทั่วไปเนี่ยก็แปลได้ว่าเป็นเด็กครับหรือว่าเป็นไพ่อันดับแรกหรือว่าไพ่เริ่มต้นในสำรับที่เป็นไพ่บุคคลในไพ่ที่เป็นจำนวนธาตุหรือว่าเป็นไพ่ที่เป็นไพ่ธาตุครับไพ่เพจครับก็คือไพ่เด็กหรือว่ามหาดเล็กก็คือเป็นพลังงานที่เริ่มต้นพลังงานที่เป็นวัยเยาว์เป็นพลังงานเริ่มต้นที่ยังไม่เป็นผู้ใหญ่คำว่าไพ่เพจครับถ้าแต่ด้วยตัวบุคคลเนี่ยอาจจะเป็นบุคคลที่มีอายุยังน้อยหรือว่าเป็นยังเป็นเด็กอยู่ก็ได้แต่ว่าถามว่าถ้าบางคนเนี่ยอาจจะเป็นผู้ใหญ่แล้วหรือว่ามีอายุเยอะแล้วอย่างเงี้ยก็แสดงว่าพลังงานของเพจเนี่ยก็คือคนนั้นเนี่ยครับก็ยังมีความกระชุ่มกระชวยยังมีความรู้สึกเป็นเด็กหรือว่ามีความรู้สึกนึกคิดบางอย่างหรือว่าพลังงานหรือว่าแรงกระตุ้นภายในอย่างเงี้ยก็คือยังเป็นเด็กอยู่ก็ยังเป็นเรื่องของความสดใสเป็นเรื่องของความยังอ่อนวัยเป็นเรื่องของความอ่อนต่อโลกอันนี้ก็แล้วแต่เป็นบุคคลไปนะครับเพราะว่าพลังงานของไพ่แต่ละใบเนี่ยมันไม่ได้ว่าแปลตามนั้นเด๊ะดังนั้นเราก็ต้องดูจากไพ่ประกอบครับแล้วก็ดูจากพลังงานหรือว่าดูจากตัวบุคคลคนนั้นประกอบด้วยเหมือนกันดังนั้นไพ่เนี่ยมันจะเป็นศาสตร์ที่ไม่ได้มีอะไรตายตัวครับมันก็จะต้องเกิดจากประสบการณ์เนาะอย่างที่ผมเน้นทุกครั้งครับมันก็เกิดจากประสบการณ์เกิดจากการสังเกตเกิดจากในเรื่องของจิตวิทยาในเรื่องของประสบการณ์ของคนอ่านด้วยในเรื่องสมาธิจิตของคนอ่านด้วยเกิดจากคนที่อ่านเนี่ยไม่มีอคติกับคนที่ดูไพ่กับเราหรือว่าเราอ่านให้ใครเนี่ยไม่เกิดจากอคติดังนั้นทำไมว่าคนที่อ่านไพ่เองเนี่ยหรือว่าคนที่อ่านไพ่ให้ตัวเองเนี่ยสังเกตว่าจะอ่านไม่ค่อยตรงอ่านจะไม่ค่อยแม่นหรือว่าอ่านไม่ได้เลยเพราะว่ามันมีอคติเยอะครับเพราะลุ้นไงว่าไพ่เนี่ยจะออกมาดีหรือเปล่าหรือว่าไพ่ที่เราดูแล้วมันน่าจะเป็นเรื่องอย่างนี้มากกว่านะบางครั้งมันมีความคิดเข้าข้างตัวเองแต่ส่วนมากเวลาคนที่อ่านให้คนอื่นครับจะไม่ค่อยมีความเข้าข้างตัวเองยิ่งถ้าเป็นคนไม่รู้จักเนี่ยดังนั้นง่ายที่สุดก็คืออ่านตามหน้าไพ่มันก็เลยไม่มีเรื่องของจินตนาการในเรื่องของอะไรที่มันไม่เกี่ยวกับไพ่เลยเนี่ยเข้าไปแทรกมันก็เลยเป็นจิตสำนึกที่บริสุทธิ์มากที่สุดครับอันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยพูดมาถึงในเรื่องของเพจครับไพ่เพจครับก็คือไพ่เด็กเป็นเด็กที่มีความมุ่งมั่นครับเด็กถือไม้เท้าเป็นเด็กที่มุ่งมั่นเป็นเด็กที่มีพลังใจพลังกายดีเยี่ยมเด็กคนนี้ครับถ้าดูจากหน้าไพ่ครับเขามีความมุ่งมั่นครับสิ่งที่เขาออกมาก็คือเมืองที่อยู่กลางทะเลทรายเป็นเมืองที่ดูแล้วค่อนข้างจะแห้งแล้งครับแต่เด็กคนนี้ครับเมื่อเขาอยู่ในสถานการณ์หรือว่าอยู่สิ่งแวดล้อมที่มันไม่เวิร์กหรือว่าเขาดูแล้วหรือว่าเขาตัดสินใจแล้วว่ามันไม่ดีหรือว่ามันไม่เวิร์กสำหรับเขาคนในเมืองเนี่ยเขาอาจจะบอกว่าเมืองเนี่ยมันปลอดภัยแล้วนะหรือว่ามันดีแล้วนะแต่ว่าเด็กคนนี้ครับเขาไม่เชื่อครับแล้วหลายๆคนอาจจะมองว่าเนี่ยเด็กผู้หญิงคนเดียวเนี่ยจะทำอะไรได้แต่ว่าจริงๆเนี่ยเพจซอฟต์วานนะครับหรือว่าเด็กถือไม้เท้าเนี่ยไม่ได้แปลว่าเป็นเด็กผู้ชายหรือผู้หญิงนะ
แต่ว่าพลังงานนะอยากจะสื่อว่าในสายตาของคนอื่นมองเด็กคนนี้เป็นแค่เด็กเป็นเด็กที่ยังอ่อนตะโลกยังอ่อนวัยยังอ่อนเยาว์ยังไม่มีประสบการณ์ในชีวิตมากพอแต่เด็กคนนี้เขาไม่ได้มองตัวเองอย่างนั้นครับเขามองว่าเมื่อเขามองว่าในสิ่งสภาพแวดล้อมเนี่ยหรือว่าสิ่งที่เขาอยู่เนี่ยมันไม่เวิร์กหรือว่ามันไม่เหมาะกับเขาก็เดินทางออกมาครับทั้งที่ว่าสิ่งที่เขาเดินทางออกมาเนี่ยมันเป็นทะเลทรายครับมันเป็นทะเลทรายมันดูแล้วเวิ้งว้างไปหมดแล้วมันดูว่าเริ่มไม่มีจุดหมายนะไม่รู้จะไปทางไหนแต่เขามีความมุ่งมั่นเต็มที่ครับเขามีจุดมุ่งหมายมีความทะเยอทะยานมีความตั้งเป้าประสงค์แบบเต็มเปี่ยมเขาก็รวบรวมสัมภาระเท่าที่เขารวบรวมมาได้ถึงมันจะไม่ใช่สัมภาระที่ใหญ่ครับมันไม่ได้เป็นของมีค่าอะไรมากมายแต่ว่ามันก็มีทั้งหมดที่เขามีแล้วเขาก็พร้อมที่จะออกเดินทางครับเขาพร้อมที่จะออกไปสู้เขาพร้อมที่จะออกไปหาอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันตอบโจทย์กับชีวิตของเขาและเขาก็มั่นใจว่าสิ่งนั้นนะมันจะดีแน่นอนโดยที่ว่ามันจะดีจริงหรือไม่ดีจริงเนี่ยอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เขาก็มีความมุ่งมั่นที่จะออกไปเผชิญกับโลกภายนอกครับถ้าดูจากหน้าไพ่เห็นไหมครับใบหน้าของเธอครับผู้หญิงคนนี้นะครับเด็กค่อนข้างที่จะมีรู้ว่าเป็นเด็กครับแต่ว่าใบหน้าของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความมุ่งมั่นพร้อมออกไปเผชิญปัญหาพร้อมออกไปเผชิญกับอุปสรรคอะไรต่างๆเนี่ยมีความมุ่งมั่นแบบเต็มเปี่ยมครับแล้วก็เด็กคนนี้สังเกตว่าหน้าตาครับเขาค่อนข้างจะเป็นผู้ใหญ่มากกว่าวัยดังนั้นเด็กคนนี้ครับเขามีความเป็นผู้ใหญ่ด้วยความมุ่งมั่นของเขาดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ได้เหมือนเด็กถือดาบเด็กถือดาบเนี่ยก็จะมีความแก่นเฟี้ยวนะถ้าให้พูดแบบแรงๆหน่อยก็อาจจะเป็นเด็กแก่แดดดังนั้นเขาก็จะโตกว่าผู้ใหญ่แต่ว่าการว่าโตกว่าผู้ใหญ่เนี่ยคือความแก่แดดของเขาแต่ว่าเด็กถือไม้ครับการที่โตกว่าผู้ใหญ่นั้นคือความคิดของเขาครับคือลักษณะความคิดของเขาโตกว่าวัยเขามีความคิดมีความมุ่งมั่นมีความอยากจะพิสูจน์ตัวเองไม่เหมือนความเป็นผู้ใหญ่เหมือนเด็กถือดาบครับจะเป็นคนละอารมณ์กันดังนั้นครับไม่ว่าเขาจะเผชิญอุปสรรคอะไรเนี่ยเขาพร้อมที่จะมุ่งมั่นพร้อมที่จะฝ่าฟันพร้อมที่จะเดินทางพร้อมที่จะไปสู่จุดหมายดังนั้นภาพรวมของไพ่ที่ผมวาดออกมาครับสังเกตครับค่อนข้างที่จะสดใสท้องฟ้าโล่งท้องฟ้าโปร่งครับนั่นก็คือความคิดที่ว่ามันไม่ได้มีสิ่งอะไรมาเจือปนในสมองของเขาสิ่งที่เขามีแต่ความคาดหวังมีแต่ความมุ่งหวังว่ามันจะเป็นไปได้แล้วอนาคตที่สดใสที่เขาจะเดินทางไปเจอและเขาจะเจอกิ้งก่าในภาพครับกิ้งก่าเนี่ยแบ่งได้2 อย่างครับอย่างแรกก็คือกิ้งก่าเนี่ยเป็นตัวแทนของธาตุไฟครับเป็นตัวแทนของธาตุไฟดังนั้นก็คือไพ่ไม้เนี่ยคือไฟอยู่แล้วแต่ว่ากิ้งก่าถ้ามองอีกแง่หนึ่งครับเป็นสัตว์ที่สามารถอยู่รอดในทะเลทรายได้อยู่เรียกได้ว่าอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันแย่หรือว่าสภาพแวดล้อมที่สิ่งมีชีวิตอื่นๆเนี่ยไม่สามารถอยู่ได้ครับแต่ว่ากิ้งก่าเนี่ยสามารถอยู่ได้แล้วก็กิ้งก่าเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันสามารถปรับสีได้สัตว์เลื้อยคลานตัวเล็กๆที่มีเกล็ดครับสามารถป้องกันตัวเองได้ในระดับหนึ่งมันก็คือตัวแทนของเด็กถือไม้ครับลักษณะเดียวกันกับกิ้งก่าตัวนี้เลยแล้วก็นกอินทรีหัวขาวครับนกอินทรีหัวขาวเป็นสัตว์ที่เขาเรียกว่าค่อนข้างที่จะดุแต่ว่าไม่ใช่เป็นสัตว์ที่ดุร้ายหรือว่าทำร้ายใครไปเรื่อยครับแต่ว่าก็พร้อมที่จะมีสายตามีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลครับแล้วก็เพื่อที่จะหาอาหารเพื่อที่จะเดินทางครับก็เปรียบเหมือนเด็กที่เด็กถือไม้เท้าครับก็จะมีลักษณะเดียวกันกับนกอินทรีหัวขาวนี่คือคอนเซปต์คร่าวๆของไพ่เด็กถือไม้เท้าครับดังนั้นเมื่อในมองในเรื่องของการงานครับคือในเรื่องของการงานนะก็คือคนที่มีความคิดของตัวเองมีทัศนคติเป็นของตัวเองมีวิสัยทัศน์เป็นของตัวเองพร้อมจะพิสูจน์ตัวเองพร้อมที่จะเดินทางพร้อมที่จะก้าวพร้อมที่จะเรียนรู้เป็นคนที่เรียนรู้อะไรได้จะบอกว่าเก่งก็ไม่เชิงครับแต่ว่าในส่วนที่มีมากที่สุดก็คือในเรื่องของความอดทนในเรื่องของความมีเขาเรียกว่าวิริยะมีความใฝ่รู้มีความคือรู้ตั้งแต่ตัวเองเด็กว่าตัวเองชอบอะไรหรือว่าอยากทำอะไรแล้วก็พร้อมที่จะมุ่งมั่นไปในเส้นทางนั้นครับในเรื่องของการเงินครับในเรื่องของการเงินเนื่องจากเป็นเด็กเนี่ยในเรื่องของการเงินนี่อาจจะลำบากนิดหนึ่งอาจจะยากนิดหนึ่งอะไรที่เข้ามามันอาจจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าไหร่ก็เนื่องจากประสบการณ์เนื่องจากวัยครับดังนั้นก็ต้องเงินถ้าจะได้มากครับมันก็ต้องอยู่ที่ประสบการณ์หรืออยู่ที่วัยหรือว่าต้องใช้ระยะเวลาอีกช่วงใหญ่ๆครับถึงจะได้เงินเข้ามาเต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่ถามว่าได้ไหมก็ได้บ้างแต่ว่าอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับในเรื่องของการเงินในเรื่องของความรักครับเนื่องจากเป็นเด็กครับพลังงานในเรื่องของความรักเนี่ยก็เลยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอาจจะมีเรื่องของการนอกใจในเรื่องของการหย่าร้างหรือว่าไม่ค่อยสมหวังในเรื่องของความรักเท่าไหร่หรือว่าบางคนก็อาจจะไม่มองในเรื่องของความรักเลยก็ได้อยากจะไปทำอย่างอื่นมีแพชชั่นอย่างอื่นเนี่ยไม่ใช่ในเรื่องของความรักครับในเรื่องของ
เด็กถือไม้ก็เรื่องความรักก็เลยไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ในเรื่องของสุขภาพครับเรื่องของสุขภาพครับก็ไม่ค่อยเด่นเหมือนกันถึงจะเป็นเด็กก็จริงแต่ว่าเพราะเป็นเด็กที่ต้องทำงานต้องฝ่าฟันอะไรเงี้ยอาจจะมีเรื่องของการปวดเนื้อปวดตัวในการเมื่อยขบในการที่รู้สึกว่าเส้นเอ็นตึงอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้ครับก็แต่ว่าไม่ได้มีอะไรร้ายแรงที่ว่าต้องล้มหมอนนอนเสือหรือว่าต้องไปเข้าการบำบัดหรือว่าต้องไปผ่าตัดอย่างเงี้ยก็ไม่มีนะฮะส่วนอาชีพครับเนื่องจากเด็กถือไม้เนี่ยเป็นคนที่ชอบเรียนรู้ครับเป็นคนที่มีเป้าหมายมีแพชชั่นเป็นของตัวเองแล้วก็รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรตั้งแต่เด็กหรือว่ารู้ตั้งแต่แรกเลยว่าเหมือนตัวเองต้องการอะไรแล้วพร้อมที่จะเรียนรู้พร้อมที่จะทำแล้วก็พร้อมที่จะพิสูจน์ตัวเองพร้อมที่จะพิสูจน์ฝีมือดังนั้นในเรื่องของอาชีพการงานครับในเรื่องของที่เป็นการงานเลยเนี่ยเด็กถือไม้เท้าครับสามารถประกอบอาชีพอะไรก็ได้สามารถทำอะไรก็ได้ที่เขาอยากทำต้องเน้นว่าสิ่งที่เขาอยากทำครับไม่ได้เป็นสิ่งที่คนอื่นยัดเยียดเข้ามาหรือว่าเป็นสิ่งที่คนอื่นเขาบังคับให้ทำเพราะว่าถ้าเป็นสิ่งที่คนอื่นยัดเยียดหรือว่าเป็นสิ่งที่บังคับให้ทำหรือว่าบังคับให้เรียนอะไรอย่างเงี้ยคนเด็กประเภทนี้ครับเขาจะทำได้ไม่ค่อยดีแล้วก็ทำออกมาไม่เวิร์กดังนั้นถ้างานอะไรที่เขาทำได้ดีแล้วเขามีแพชชั่นกับมันจะออกมาดีเลิศแล้วก็ดีเกินมาตรฐานของคนทั่วไปครับอันนี้ก็เป็นคอนเซปต์คร่าวๆครับของไพ่เด็กถือไม้เท้าครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ